นึกถึงอาหารจีนทีไรนะคะป้าป้อมนึกถึงกระเพาะปลาน้ำแดงทุกทีเลยแต่วันนี้ป้าป้อมอยากจะกินกระเพาะปลาน้ำแดงให้อิ่มท้องนี่เลยค่ะต้องกินคู่กับหมี่ซั่วครัวชั้นสูงวันนี้ป้าป้อมจะมาสอนทำหมี่ซั่วกระเพาะปลาน้ำแดงค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenสำหรับกระเพาะปลาของป้าป้อมนะคะ เราจะเริ่มต้นโดยการต้มน้ำซุปก่อน เพราะว่ามันใช้เวลาเพื่อให้น้ำซุปเราอร่อยป้าป้อมตั้งน้ำเดือดไว้แล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ ส่วนที่จะทำให้น้ำซุปของเราอร่อยป้าป้อมใช้ปีกบนหรือที่เราเรียกว่าไหล่ไก่อีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้น้ำซุปเราหอมนะอร่อยนะคะนั่นก็คือเห็ดหอมวันนี้ป้าป้อมใช้เห็ดหอมแห้งไปแช่น้ำจนนิ่มค่ะแล้วเราก็มาหั่นให้เล็กลงโดยที่จะแบ่งซีหรือหั่นเป็นเส้นเล็กๆก็ได้ค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดหอมลงไปต้มกับปีกบนที่เราอยู่ในหม้อนะคะป้าป้อมขอปรุงรสเล็กๆน้อยๆด้วยเกลือป่นของเราค่ะป้าป้อมมีหน่อไม้หั่นแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวนี้สะดวกมากเขาหั่นขายไว้เรียบร้อยแต่ที่สำคัญขอให้มาต้มน้ำทิ้งก่อนสักน้ำหรือ2น้ำค่ะเพราะว่าหน่อไม้ที่ขายสำเร็จมาเนี่ยหั่นสำเร็จมาเนี่ยป้าป้อมว่ามันอาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์อันนี้ป้าป้อมต้มเรียบร้อยแล้วยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะต่อมานะคะเลือดไก่ค่ะเลือดไก่เนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งเลือดนิ่มและเลือดแข็งแล้วแต่ชอบเลยค่ะถ้าเป็นเลือดนิ่มเนี่ยอาจจะหั่นยากหน่อยเห็นไหมคะหั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วเราก็ใส่ลงไปต้มรวมในน้ำซุปได้เลยค่ะสำหรับน้ำซุปนะคะเราต้มเป็นสิ่งแรกเลยและมันก็จะใช้เวลาต้มน้ำซุปประมาณกับที่เราเตรียมเครื่องปรุงอื่นต่อไปนะคะสำหรับกระเพาะปลาเราก็ต้องมีกระเพาะปลาแห้งค่ะป้าป้อมเลือกกระเพาะปลาแบบหลอดจริงๆแล้วกระเพาะปลาแบบแผ่นใหญ่กับแบบหลอดมีอยู่2อย่างอันนี้คือกระเพาะปลาจริงๆเห็นไหมคะแต่กระเพาะปลาเนี่ยมีไขมันสูงมากนะคะดังนั้นก่อนจะใช้เราต้องมาต้มน้ำทิ้งก่อนค่ะเอาน้ำมันออกขับน้ำมันออกจากกระเพาะปลาถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมคะพอลงไปในน้ำส่วนที่เป็นน้ำมันจะแยกขึ้นมาด้านบนเห็นได้ชัดมากค่ะระหว่างรอให้กระเพาะปลานิ่มหรือน้ำซุปได้ที่นะคะป้าป้อมจะมาจัดการแช่เส้นหมี่ซั่วให้นิ่มซะก่อนหมี่ซั่วที่เราจะใช้วันนี้นะคะเป็นหมี่ซั่วขาวมี2สีค่ะหมี่ซั่วขาวกับหมี่ซั่วที่สีเหลืองอ่อยๆเลยวันนี้ป้าป้อมเลือกใช้สีขาวที่ซองมีเขียนไว้2อย่างคือเส้นหมี่เตี้ยวหรือหมี่ซั่วนะคะคืออย่างเดียวกันทำไมป้าป้อมถึงเลือกใช้เส้นหมี่ซั่วเพราะว่าเส้นหมี่ซั่วมีความตึงมีความแน่นและที่สำคัญก็คือว่าเวลาต้มมันจะไม่เละค่ะและมันมีรสชาติเค็มอ่อนๆในตัวมันด้วยค่ะป้าว่ากระเพาะปลาของป้านิ่มได้ที่แล้วป้าก็เอาขึ้นมาเสด็จน้ำค่ะน้ำมันในกระเพาะปลาออกมาเยอะมากเลยนี่แหละค่ะเหตุผลที่เราต้องต้มทิ้ง
นอกจากทำให้นิ่มแล้ว เรายังเอาน้ำมันออกมาจากกระเพาะปลาได้เยอะขนาดนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะกระเพาะปลาที่นิ่มแล้วจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ชิ้นมันใหญ่ไปใช่ไหมคะ ดังนั้นป้าป้อมจะเอามาตัดให้เรารับประทานง่ายขึ้นค่ะตอนนี้น้ำซุปป้าป้อมนะคะหอมขึ้นเงาได้ที่แล้วเอาละค่ะเราจะรวมตัวกระเพาะปลาแล้วนะคะมันดูดีเห็นไหมคะตอนนี้เราไม่ต้องไปหาซื้อกระเพาะปลาหม้อทองเหลืองกินแล้วค่ะต้มเองที่บ้านก็ได้ง่ายจะตายจากนั้นเราก็จะใส่หน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้วลงไปค่ะอย่างแรกที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือน้ำมันหอยป้าป้อมเป็นคนทำอะไรน้อยๆไม่เป็นนะคะพอทำเสร็จด้วยความที่เคยเลี้ยงลูกหลานเลี้ยงคนในบ้านนะก็ทำหม้อน้อยๆไม่เป็นหรอกค่ะต้องทำหม้อใหญ่เลยให้มันรู้กันไปเลยอิ่มกันทั้งคอนโดจริงๆแล้วเนี่ยซอสปรุงรสภูเขาทองเนี่ยทุกคนจะคุ้นเคยแต่ฝาเขียวซึ่งตอนนี้เขาแตกออกมาเป็นหลายอย่างฝาเขียวก็เป็นซอสถั่วเหลืองเหมือนกันค่ะเหมาะสำหรับต้มตุ๋นแต่ฝาเขียวปริมาณโปรตีนจะน้อยกว่าฝาแดงฝาส้มน้อยกว่าฝาเขียวดังนั้นวันนี้ป้าป้อมต้องการความเข้มข้นของโปรตีนซึ่งเหมาะกับอาหารที่หน้าตาเป็นอาหารเหลาอย่างเช่นกระเพาะปลาของเราในวันนี้ป้าป้อมก็เลยเลือกใช้ฝาสีแดงเพราะว่ามีปริมาณโปรตีนสูงที่สุดความเข้มข้นสูงมากค่ะเมื่อก่อนนะคะป้าป้อมใช้ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวน้ำซุปก็ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ป้าป้อมอาจจะต้องแอบเหยาะซีอิ๊วดำลงไปหน่อยเพื่อให้สีมันเข้มขึ้นแต่ดูคราวนี้สิคะไม่ต้องเพิ่มซีอิ๊วดำเลยเพราะซอสที่เราใช้มันเข้มข้นมากพออยู่แล้วเรามาลองชิมกันก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงตอนนี้นะคะถ้าชิมแล้วพอดีก็จบกันไปแต่ถ้าคิดว่าต้องการความเค็มอีกก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปได้ค่ะการที่น้ำซุปจะข้นขึ้นหรือเหนียวขึ้นได้เนี่ยเราใช้แป้งอะไรเหรอคะบางคนใช้แต่แป้งมันสำปะหลังบางคนใช้แต่แป้งข้าวโพดแต่สูตรของป้าป้อมใช้เท่ากันอย่างละครึ่งแป้งมันเมื่อเวลาเย็นและคืนตัวจะกลายเป็นน้ำใสแต่ในขณะซึ่งแป้งข้าวโพดคืนตัวตอนที่มันเย็นแล้วมันจะกลายเป็นเนื้อเหนียวเคละดังนั้นอันหนึ่งคืนตัวแข็งไปอันหนึ่งคืนตัวเหลวไปก็จับผสมกันสิคะอย่างละครึ่งค่ะแป้งมันเท่ากับแป้งข้าวโพดเวลาผสมน้ำนะคะป้าป้อมให้ผสมน้ำแค่พอละลายได้อย่าเยอะเกินไปจนใสเพราะว่าถ้าผสมน้ำเยอะเกินไปน้ำซุปที่เราปรุงรสไว้แล้วจะเสียรสซะหมดสิคะป้าป้อมจะใส่แป้งที่ผสมไว้ลงไปนะคะแต่เวลาลงไปเนี่ยค่อยๆลงแล้วคนมิฉะนั้นเขาจะจับตัวเป็นก้อนให้เขาค่อยๆละลายลงไปเห็นไหมคะสังเกตเองนะคะว่าอยากได้เหนียวขนาดไหนไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดก็ได้ค่ะหรือถ้าไม่พอก็ไปผสมเพิ่มค่ะสำหรับวันนี้ป้าป้อมอยากให้มันออกมาแนวซุปเห็นไหมคะป้าป้อมได้น้ำข้นตามที่ป้าป้อมต้องการแล้วเมื่อใส่แป้งไปแล้วนะคะป้าป้อมแนะนำให้ชิมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้ว่าปริมาณแป้งกับน้ำจะทำให้รสชาติเราอ่อนลงไปหรือเปล่านั่นจริงๆด้วย
ดังนั้นป้าป้อมก็เลยขอเติมซีอิ๊วขาวอีกเล็กน้อยค่ะป้าป้อมจบด้วยพริกไทยป่นค่ะเราใส่หลังสุดเพราะพริกไทยจะหอมนะคะก่อนปิดไฟหรือจะเก็บไว้ใส่ทีหลังก็ได้นั่นก็คือไข่นกกระทาต้มค่ะถ้าจะให้ออกกลิ่นจีนอยากใส่เหล้าจีนไปก็ได้นะคะแต่สำหรับป้าป้อมแล้วพอแค่นี้ค่ะมาที่เส้นหมี่ซั่วเราเห็นไหมคะนิ่มได้ที่แล้วแต่เส้นหมี่ซั่วคนจีนเขาถือว่ารับประทานแล้วจะอายุยืนเห็นไหมคะแต่ว่าป้าป้อมมากขอตัดได้ไหมคะเห็นไหมคะประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะไม่ต้องเหยียดแขนขึ้นไปข้างบนแล้วนะสำหรับเส้นหมี่ซั่วนะคะเราแช่น้ำตัดแล้วเราก็มาลวกกันค่ะป้าป้อมจะลวกปริมาณพอที่จะรับประทานคนเดียวก่อนไม่ต้องลวกมากด้วยค่ะเพราะเส้นหมี่ซั่วเนี่ยสุกง่ายจากนั้นเราก็ตักกระเพาะปลาที่ทำไว้ราดลงไปเลยค่ะชอบกินอะไรก็ตักใครชอบกินไก่ก็ใส่ไก่เยอะหน่อยหน่อไม้เห็ดหอมเลือดไก่เลือกตามสบายเลยค่ะแต่ป้าป้อมแย่หน่อยนะป้าป้อมว่าป้าป้อมชอบกินทุกอย่างเลยทำยังไงดีล่ะป้าป้อมจะปิดท้ายด้วยการโรยพริกไทยและผักชีสดค่ะเห็นไหมคะแค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วถ้าใครต้องการปรุงรสจริงๆแล้วของจีนเขาจะใช้ซอสเปรี้ยวหรือที่เรียกว่าจิ๊กโฉวแต่วันนี้ป้าป้อมมีน้ำส้มพริกเหลืองตำค่ะติดตู้ไว้เพิ่มความเปรี้ยวแอบเผ็ดๆหอมๆอีกนิดหนึ่งเรามาชิมกันเลยไหมคะกลิ่นกระเพาะปลาเขาก็จะมีกลิ่นหอมเป็นของตัวเองกลิ่นเห็ดหอมแล้วก็ความหวานจากน้ำซุปที่เราต้มปีกบนของไก่ครบเลยค่ะและที่สำคัญนะคะการกินคู่กับหมี่ซั่วเนี่ยทำให้เราได้อาหารจานเดียวเต็มมื้อไปเลยค่ะอิ่มท้องแบบสบายๆอุ่นๆค่ะอิ่มอร่อยจริงๆเลยค่ะหมี่ซั่วกระเพาะปลาน้ำแดงสูตรของป้าป้อมไม่ยากเลยใช่ไหมคะอาหารเหลาระดับนี้ลองไปทำกันดูนะคะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ